สวัสดีครับ วันนี้ผมไม่ได้จะมาทำอะไรหรอก จริงๆมันเบื่อมากเลย แล้วถ้าเสียงเบาไปหน่อยก็ขออภัยด้วย ก็มันเบาจริงอะโง่อืมขอให้โยสวัสดีครับ สวัสดีโอ้ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย พายุเข้าเลยสัตว์